Ladies and gentlemen, we have now landed at Hong Kong International Airport. มาพร้อมฝนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฮ่องกงกันแล้วเศร้ามากตอนแรกเนี่ยสิ่งที่เรากังวลก็คือเรื่องของม็อบมีข่าวมาหลายวันแล้วเป็นหลายอาทิตย์แล้วแหละว่ามันมีม็อบที่ฮ่องกงแล้วว่าเราจองตั๋วมาแล้วมันก็เลยต้องมาแต่ที่ยิ่งกว่าม็อบเนี่ยเจอฝนก่อนเลยจ้าฝนตกพายุไต้ฝุ่นเข้าตอนกำลังจะแลนด์นี่ก็โอ้โหหวาดเสียวมากลมแรงก็เลยตกหลุมอากาศแรงเหมือนกันอะแต่เป็นว่าเราถึงที่หมายโดยปลอดภัยตอนนี้เนี่ยก็มีคำเตือนให้ระวังเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันมีพายุไต้ฝุ่นเข้าตลอดยิ่งช่วงเดือนนี้ที่เรามาไม่ดีจริงๆเลยเป็นหน้ามรสุมพอดีนะคะพายุเข้า3เดือนอะยิ่งกว่าฝนก็คือพายุไต้ฝุ่นเนี่ยหลายคนแบบเฮ้ยพายุไต้ฝุ่นของฮ่องกงคืออะไรปีที่แล้วที่เราได้ยินกันเลยก็คือพายุมังคุดปีนี้พายุไต้ฝุ่นวิภาเพิ่งมีชื่อสดๆร้อนๆเลยก็มีประกาศเตือนออกมาว่าความแรงเนี่ยอยู่ที่ระดับ8ปกติแล้วเขาก็จะมีการแจ้งเตือนเป็นระดับถ้าจำไม่ผิดนะ1 3 6 8 9 10อะไรประมาณเนี้ย1เนี่ยคือเตือนว่าพายุจะมา3เนี่ยก็คือเริ่มมีความแรงมีฝนฟ้าคะนองถ้าเกิด5เนี่ยแรงและ8นี่คือแรงมากนะตอนเนี้ย3เดี๋ยวเราลุ้นกันว่ามาถึงแล้วเราจะได้กินข้าวไหมลุมทัวร์ซะหน่อยไหมห้องที่เราจองเนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียวราคาก็โคตรจะย่อมเยาหรือว่าช่วงนี้มันเป็นหน้ามรสุมหรือเปล่าไม่รู้คนก็เลยไม่ค่อยมาเที่ยวแล้วเรามาทำไมเล็กๆกระทัดรัดแต่ก็ไม่ได้แออัดห้องน้ำก็โอเคอยู่ถ่ายอะไรไปค่ะไปเที่ยวกันมาถึงแล้วค่ะชื่อร้านว่าอะไรวะอ่านไม่ออกอย่างแรกที่เราสั่งไปก็เป็นหนังปลาเราอยู่ที่ร้านให้กี่เป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวลูกชิ้นชาแนลนั้นพูดอะไรนะพูดตามเลยร้านให้กี่ก็เป็น1ร้านในร้านรีวิวนะคะที่เราจะต้องมาตอนนี้เรามาถึงแล้วสั่งไปนิดๆหน่อยๆคนละคำ2 คำมาแล้วนะคะอาหารที่เราสั่งเนื้อตุ๋นเป็นเอ็นไม่ใช่ทางเลยอ่ะกินสักคำใหญ่เชียวแล้วบอกไม่กล้ากินเรากินไปคำนึงแล้วมันโอเคเป็นร้านแบบร้านไข่หมาของน้ำมันหอยแบบไปมาร้านนี้เข้มข้นมากอันนี้คือบะหมี่นะคะบะหมี่ลูกชิ้นปลาอร่อยไหมไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ตอนนี้เราเดินลงมารอสมาชิกที่ใต้โรงแรมนะคะสถานการณ์ก็ยังอยู่ที่8อันนี้ถือว่าน่าเป็นห่วงเพราะฉะนั้นไม่ควรออกไปไหนแต่ว่าเราก็ยังจะออกอยู่ดีที่เราอยากไปคือ Harbor City นะคะตอนแรกกะว่าจะเรียก Uber สำหรับ6คนแต่ว่าพอไปถามคนที่โรงแรมเขาบอกว่าเดินไปเถอะใกล้นิดเดียวเองเอาร่มเดินไปแล้วติดป้ายเตือน8คืออะไรน้องลมแรงมากดูความพยายามในการไปหาของกินตกแค่ไหนเราก็ไปนะคะก็สนุกดีเหมือนกันนะไม่เคยมาเที่ยวที่แบบฝนตกหนักขนาดนี้นะแล้วยังออกไปไหนมาไหนด้วยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตว้าวลูกก็บินม้าบินหมดแล้วค่ะตอนนี้เป็นการมาหาข้าวกินมื้อเย็นที่ทรหดมากคือฝนตกไม่หนักเลยแต่ว่าลมมันจะแรงไปละลอกเพราะว่าพายุเข้าความแรงตอนนี้อย่างที่บอกว่าระดับ9ใช่ไหมแต่ดูเม็ดฝนดิน้อยแต่พอลมมานี่คือแบบต้องปิดทุกอย่างจับลมให้มันเพราะว่าลมปิวหักได้เลยอะเอาแล้วมันมาอีกแล้วร้านที่เราจะไปกินตอนนี้ก็คือร้านยำฉาเป็นร้านติ่มซำที่มีซาลาเปาเป็นแบบหมูเป็นการ์ตูนนู่นนี่โอ้ยถึงแล้วยำฉาเอางี้เลยไหมล่ะไหนๆก็ไหนๆละถ้าร้านอะไรมันไม่เปิดเลยอะขอร้านชาไข่มุกอย่างเดียวกินแก้วเดียวนอนหลับเลยเหมือนจะเป็นร้านนี้ร้านเดียวที่พอจะยังเปิดให้เราได้กินอยู่ข้าวหน้าเป็ดอะไรเงี้ยเนาะ
ลองดูว้ายนี่คุณลุงถามคิดดีแล้วเหรอจะกินร้านนี้ มาพร้อมกับกลิ่นหอมๆเลยอ่ะ นี่คือห่านหรือเป็ด อันนี้คือห่านอย่างเงี้ยห่านโอ้มันมีขาด้วยไม่งั้นมันจะเดินยังไงอ่ะโอ้โหดูมันแทรกอยู่ในเนื้อห่านนี่ดีหนังอร่อยมากอ่ะไม่เหลืออะไรเลยนะคะวันนี้620นะคะก็ประมาณ 2,500 บาทตอนนี้เรากำลังเดินไปหาชาไข่มุกกระแทกปากกันนะคะคาดว่าร้านน่าจะปิดก็ไม่รู้จะได้อะไรไหมคือความเงียบของวันฝนพรำฉันมาทำอะไรที่นี่ดองกี้ไหมดองกี้มาถึงจุดที่ไม่มีอะไรเปิดก็มาเดินดองกี้แพงอ่ะไม่กล้ากดเลยอ่ะไปเดินดูข้างในดีกว่ามีอะไรให้เราช้อปปิ้งบ้างโอ้ยนี่ดีเหมือนเป็นแบบเนื้อโรยข้าวไปต่อไม่รอแล้วนะคือสงสัยอยู่ตรงนั้นว่ามันคืออะไร Wonderful Exercise มันคือเหมือนเป็นที่ออกกำลังกายเพื่อให้มีแก้มเปล่งปลั่งพรีเซนเตอร์เขาบอกไว้อย่างนั้นนะชี้ที่แก้มแต่มันน่ารักน่ะเครื่องสำอางชั่วโมงหนึ่งอะตอนนี้ได้หลุดมาอยู่โซนอื่นบ้างนะคะดองกี้ดูดพลังและดูดเงินมากเนี่ยโดนไปอะเป็นหมื่นเท่านั้นเองเราก็กลับมาถึงห้องแล้วฝนตกไม่ได้ทำอะไรมากแต่ว่าสูญเสียเงินไปเยอะมากกับการช้อปปิ้งที่ดองกี้และเซเว่นอีเลฟเว่นได้ของมากินนี่ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีขายหรือเปล่านะเมื่อกี้เห็นร้านชานมไข่มุกดีใจมากปิดกินไอติมแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาฝนจะตกไหมแล้วเราจะได้ไปวัดตามที่ตั้งใจหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันอีกทีเพราะว่าเท่าที่ดูพยากรณ์อากาศพายุเข้าหมดทั้ง4วันที่เรามาโชคดีจริงๆมีร่องรอยอารยธรรมของการช้อปปิ้งเป็นยังไงพี่อะไรหอมอาหารเช้าไปทางนี้ค่ะหลังจากที่ไหว้พระตอนนี้ก็มาจบลงที่ร้านอาหารน่าจะเพียงแค่ไม่กี่ร้านเปิดอยู่ตอนนี้เมนูมีเยอะมากแต่ขายเฉพาะอาหารเช้าเท่านั้นนี่คืออะไรก็ไม่รู้ว่าสั่งแบบโต๊ะข้างๆคือเรียนแบบเขามาเลยส่วนอันนี้น่าจะเป็นมาม่าเด็กก็ดูโอเคนะน่ากินนะดูต้องรสจัดมากแน่เลยอ่ะจัดว่าจืดไข่ทรัฟเฟิลกับขนมปังกระเทียมดีงามดีจัดว่าดี
ไม่ใช่เสื้อกันฝนต้องมีความอดทนและความพยายามเหมือนล่มรั่วเลยค่ะ ปุบๆอ้าๆกันอยู่เนี่ยทำไม วันนี้เรามาถึงแล้วนะคะ วัดจี้ซานหรือว่าวัดเจ้าแม่กวนอิมที่เป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่เนี่ยเขาก็จะเน้นมาชมวิวนะคะแล้วก็มาชมเจ้าแม่กวนอิมองค์ที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกสวยมากๆบรรยากาศดีมากๆถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกน่าจะดีกว่านี้เพราะว่าอยู่ริมน้ำนะคะมองไปก็จะเห็นน้ำเห็นภูเขาแล้วก็เห็นโซนเมืองต้องขึ้นเขามาถ้าหากว่านั่งรถไฟใต้ดินมานะคะก็จะต้องต่อบัสแต่ว่าเรานั่งอูเบอร์มาสะดวกสบายมากอย่างที่บอกว่าวันนี้ฝนตกเพราะฉะนั้นต้องพกร่มพกเสื้อกันฝนแต่ตอนนี้ด้วยความคุยกายของเสื้อผ้ามันก็จะเปียกแฉะนิดนึงอะลมแรงๆพักหนึ่งมันก็แห้งแล้วเขาสร้างเหมือนเป็นที่ให้เที่ยวชมไม่มีค่าเข้านะคะก็คือมาชมได้ฟรีแต่ว่าจะต้องจองมาล่วงหน้าคิวก็จะต้องใช้เวลาอย่างช่วงหน้าฝนแบบนี้อาจจะคิวไม่ยาวมากแต่ถ้าเกิดว่ามาช่วงฤดูท่องเที่ยวปกติก็จะต้องจองนานเหมือนกันนะคะแนะนำว่าใครจะมาจองล่วงหน้าดีที่สุดจะมาหวังพึ่งเอาน้ำบ่อหน้าเงี้ยเข้าไม่ได้นะคะไปเอาร่มก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวต่อดีใจมากเลยที่ฝนมันไม่ตกแล้วขอมีความสุขแค่ชั่ววูบก็ยังดีไปหาข้าวกินก่อนแล้วเราจะไปร้านข้าวเจอแล้วนะคะร้านนี้นี่เองไปลุ้นกันข้างในนี่ในส่วนของเมนูนะคะพี่ฝ้ายแนะนำอันนี้เป็นข้าวหรือเป็นอุด้งสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เคยกินแต่ข้าวก็คือดีมากอะแล้วกินแต่ข้าวไม่ต้องกินหมูใช่เพราะข้าวดีมากอ๋อมาแล้วถั่วแขกผัดกระเทียมโอ้เล่นใจแหละ number one ข้าวอ่ะมันอารมณ์เหมือนแบบข้าวมันไก่ที่มันมีการผัดกับผักหรืออะไรมาสักอย่างมันเหมือนหมูมากับจับฉ่ายผักนิ่มๆอะไรเงี้ยแล้วก็กินกับหมูทอดกินข้าวเสร็จปกติเราก็ต้องมากินของหวานแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบ2 ทุ่มเราเลือกที่จะมากินกาแฟร้านนี้ค่ะแก้วร้อนกระปุกกระปิกล่มกระเป๋าถุงผ้าหลากหลายแบบกล่องอะไรมันเป็นร้านที่ไม่มีที่นั่งอ่ะก็ต้องไปยืนกินแบบนี้มันอยู่ใกล้ท่ารถสถานีรถไฟด้วยกินเสร็จแล้วรีบไปจะได้มีคนหมุนเวียนมาได้ตลอดทุกวันตอนนี้กินกาแฟเสร็จแล้วก็ต้องไปหารองเท้าแตะเพราะว่ารองเท้าที่เราเอามาเป็นรองเท้าผ้าใบกับรองเท้าแบบนี้เก็บฝนไม่ได้อ่ะแต่ผ้าใบเนี่ยพังไปแล้วต้องหารองเท้าแตะอะไรก็ได้หนีบๆก็ได้ที่พรุ่งนี้ถ้าเกิดฝนตกเรายังจะมีชีวิตอยู่รอดจริงๆอ่ะตั้งใจว่าตัดหน้าม้ามาเฉิดฉายไม่ไหวจ้ะม้าแตะทั้งวันต้องหนีบขึ้นแบบนี้เช็คให้เขย่าก่อนนะคะเขย่าเขย่าอยากให้ลอง
ตอนนี้เรากลับมาถึงห้องแล้วค่ะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเป็นวอล์กที่แบบงงมากฝนตกแล้วก็ไม่อยากจะหยิบกล้องออกมามันจะเปียกเพราะวันนี้รองเท้าพังกระโปรงเปียกรอดไปอีก1 วันกับพายุเข้าฮ่องกงกินอาหารก็ยังไม่เต็มที่รวมถึงเพิ่งได้กินชานมไข่มุกแก้วแรกพรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่จะได้ไหว้พระกี่วัดอย่างที่เราตั้งใจไว้ไหมก็ต้องมาลุ้นกันเพราะว่าจริงๆพรุ่งนี้ตั้งใจจะไปมาเก๊าแต่ถ้าพายุเข้าการนั่งเรือไป1-2 ชั่วโมงเนี้ยอันตรายก็เลยคิดว่าหรือว่าเราจะสคิปโปรแกรมนี้ไปแล้วก็ไปเก็บตกวัดที่เราแพลนไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ได้ไปเดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ารองเท้าไปซื้อมาใหม่เรียบร้อยแล้วสามารถลุยน้ำลุยฝนได้อย่างสบายๆก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่าเราจะไปไหนบ้างไปอาบน้ำล้างหน้านอน